สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคน สบายเนี่ยเอาโทรศัพท์เอากระโดดล่ะ เอาโทรศัพท์ก็ออกมานี่ทุกคนตำเครื่องเฮ็ดอ้วนทุกคนเลยไปเอานอกมาเฮ็ดอ้วน บ่มีนอไว้อ้วนเลยวะ ฮะบ่มีนอใหญ่เลยวะ นอท่าหมดเลยบ่แม่ ได้ เสียดายเนาะ อยากกินอ้วนนอนะ มื้ออื่นไหมมื้ออื่นไปเอามาซีนอย่างอยู่ ที่จริงนอนี่อ้วนเราไปทอดไปเลยนี่ อ้วนเราไปนึ่ง หนึ่งเนาะ ต้มซุปมาแล้วก็มาแห้งตอนนั้นหน้าราคาขึ้นก็เป็น มื้ออื่นสิไปเบิ่งน่ะนะนอมีเฮียให้เอานอนตัวใหญ่ๆเนาะ มื้อค่อยเฮ็ดอ้วนเขากินมา เฮ็ดใส่อ้วนแล้วไว้เดี๋ยวกินได้แม่อูอ้วนบ่มีแดดเนาะ บ่มีเดีย บ่ใส่แดดก็ได้ว่าย่างก็ได้ว่าเนาะ ขายวะ หึ ขายสิคนซื้ออยู่อ่ะ ขายก็ได้บ่ค่อยว่าสมมุติว่าเฮาย่างแล้วเฮาเอาห้อยไว้หั่นน่ะแค่ก็ เฮ็ดข้อได้แม่อีเนี่ยซื้อกิน ขอ10,000 20,000พุ่นน่ะ ปลา บ่แฮงรวยโอ้ยเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดข้อใหญ่เอ้ยเฮ็ดข้อน้อยๆเฮ็ดข้อละ10,000ข่อยว่า100ทั้ง100ซื้อกินเพราะว่าแบบว่าหากินง่ายๆสินะคันว่าขอ10,000นั่นน่ะหรือว่าขอ15บ่ขอ15ซะเราสมมุติเราเฮ็ดแล้วเฮาห้อยไว้หั่นน่ะเอาแบบดิบๆห้อยไว้หั่นน่ะคนไกลไปไกลมาข่อยว่าเขาซื้อแน่นอน ต่างตากไปเลยเนาะ แม่นเขาบ่ซื้อเขาก็กินเองแต่ข่อยซื้อน่ะว่าเฮาได้ขายคันเฮ็ดหั่นน่ะอุตส่าห์ซื้อเครื่องเฮ็ดอัวมาให้แล้วอูบ่เฮ็ดจักบาท มีเวลาเลยบึ้งบางไส้มันไม่ธรรมดา ใส่ยังไงนี่น่ะ ใส่มะเขือหัวสีไข่หัวหอมกระเทียม เกลือแป้งนัวต นี่มีเมนูอย่างไรมื้อนี้ ำปนกบต้มนอ มีจานเฮ็ดปนกบอ่ะ อ้วงเผ็ดเจ้าสิกินอ้วงเผ็ดสิ รักแหละว่าสิลดน้ำหนักมีแต่แนวกินแซ่บๆต่ำยากแล้วบ่ใส่เกลือเป็นงัวได้ปะ เจอแล้ว ล่างโคกเหรอมาใส่ต่ำเลยเห็นบ่ ตอนนี้ฮันแซ่บตา ล่างโคกเราบ่ได้เช็ดดีๆต่ำเลยเห็นบ่ หัวมันเป็นน้ำหัวหอมมันเป็นน้ำอยู่แล้ว ได้เราบอก ต้องมีข้าวเบื้อมันถึงจะแน่นนี่ค่ะ อันนี้นี่ต่ำให้มันแหลกนิดนึงว่าทุกคนแล้วก็กูสิเอาซีนมาใส่ก็บ่ได้กินดนละถ้าขันไปใส่เบ็ดกบอีกครับเนาะแต่ข่อยก็บ่เคยใส่เบ็ดกบจักเทื่อก่อน ก็เอาอย่างไปตาม เดือนกินมาทุกเดือน แม่นว่ะ แหม ก็ปูกินอย่างไม่ว่ะ กี่กระเดือน ก็ปูกินตี้กี่กระเดือน เนื้อเตะเขาคณะเงินเท่าไหร่ ฮะ คณะเงินบอก เออ จะกินตุกหนึ่งบอก อืม เก็บเอาเลยจ้ะไม่ถามก็สุดได้ ใส่ขิงลงไปนิดนึงทุกคน เอาน้ำมาได้ดิใส่เงินด้วย บา เอ้าถามก็สุดเลยแม่เนาะใส่เป็นก๊อกกี่กระเดือนตัวเนาะแม่ยกเอาเลยใส่เงินแม่ ต้องอยากกินติบอก เอาอันนั้นเดี๋ยวเนาะพันบาททุกคำบอกเป็นทุกคำใส่เป็นก๊อกบอกเป็นไม่อยู่ใส่ อ่ะเมงไม่ใส่บุเป็นนะวาซูนอ้าวเนี่ยแซ่บบ่ ลูกชายไปเส้นขาดเลยดิ ได้จุดมุนเลยเดี๋ยวบุคาดเดี๋ยวมึงไม่นี่นะมันบุคาดเดี๋ยวฮะ ติดไก่เข้าผสมนี่เนาะ มันมักส้มๆอีหลี เขาช่วยติดเรา
มันต้องส้มกับเผ็ดนะแม่เนาะเอาหอมใส่ไว้จะไปนัวไปนั่นนึงใส่น้ำปลาทุกคนเนาะ แต่เฮ็ดทอดติดไก่สูตรไอ้นี่ยังไม่สูตรเขากินเนาะ ทอดขาไก่ดีกว่าท่านเราวะ ในเรียนพวกนี้ไปซื้อหรอเป็นสีโยโก้เลยแล้ว เทสซูไทเกอร์นะกินเนาะในตู้ ตู้ สี สีก็เองขออนุญาตที่ไอ้บอกเป็นเมนที่หาไก่รู้แล้ว ไทเกอร์เบอร์ดี้เนาะ การพันเมนน่าแซ่บบ่ทุกคน ส่วนที่แล้วงานนี่ก็ลงมาเลยสีมีรายการนะครับผม อืมเคยแบบไปได้กับแม่ได้ไปอยุ่งเงินฮะ อู้เลยอู้เลย เปิดกับบุงูกันแอบอูบเด้อติดตะกิน จะตัดตลอด นี่ทุกคนยันปักเก็ตใส่ไอ้น้องอู้สิบอกออกเด้อน้องอู้จักกินมันแก้นมันนี่นะตั้งบอกออกเด้อห่วงผิดพอดีแซ่บ ครับ หน่อยหนึงงามๆหึขึ้นใส่ ไปที่ขึ้นบนหลังรถล่อเห็นเลยซูมเห็นวิวหลายๆรอบ เออ ขึ้นไหม เอาตอนนี้เลยป่ะ เออเฮ็ดอันนี้แล้วกับไปรถอันนี้อืมกับเต้นเพลงอันนั้นตัวเองตัวลูกค้ามาอีกแล้ว ทุกคนวันที่สองวันที่สามเอาเขามีเบอร์แล้ว ทุกคน มันเหลือเนาะว้าหนึ่งทุกคนบันนี้ปนกบที่ซ้อมข้าง มันที่ตาเอาคนไอเขา เฮ้ยตัวเฮ็ดปนกบนี่เอากระดูกออกบ่เฮ้ยเอาแล้วตอบไอ้เมียนี่นำมุกกับบุทัน อ้าวเว้าน้ำแม่น่ะ เที่ยวกระดูกออกเลยเที่ยวกระดูกออก เว้าเรื่องเอากระดูกออกเอาอันกระดูกกบออกอะทุกคนเนาะผัวเราเรียกลิ้นสาวผัวเราลิ้นสาว แล้ววันนี้นะลิ้นสาวแล้วเว้าขวัญเมียให้ผู้สาวฟัง เอาขวัญเมียให้เมียน้อยฟัง เว้าขวัญเมียให้เมียน้อยฟังว่าโอ้ เพิ่นเมียน้อยหรือผู้สาวเนาะ ผู้สาวอะไรเป็นผู้สาวนั่นละลิ้นรักลิ้นกันนั่นละโอ้ ผู้สาวนั่นแหละเฮ็ดคนกบให้กิน โบเมน
เมื่อผู้สาวให้ปนก็เพื่อกินสาวว่าเมียใหญ่เซตกันว่าเมียว่าขวัญเมียนะบุรีจังสั้นบุรีจังซี่เฮ็ดป่นกบกระบอกกระดูกออกเฮ้ยเพิ่นว่าดิไทยสวรรค์เขตเด้เนาะเว้าอะไรก็เฮ้ยสินะ ตัวยุงบ่กันล่า แล้ววันนี้ก็เลยว่าแล้วเมียน้อยเพิ่นก็กิ๊กเพิ่นก็ว่าป่นกบก็ว่าบอกกระดูกออกเนาะเฮ้ยเนาะสินะอันเซตกันนะแล้วมันเป็นตำนานเรื่องเล่าเลยคำพูดเลยสิป่นกบเขาก็เอากระดูกออกอยู่บ่เฮ้ยเย้ยกันนี่ได้แม่วันนั้นนะโอ้ลายเนี่ย ยุงในปาก เบิ่งหน้าน้องวูพอได้ขายเครื่องอยู่ทุกคนแต่งกินไปแล้วก็ขายเครื่องไปนำพี่ยันว่าเนี่ยก็สีประจำวันแบบนี้ ตังหานน้อยกันแนวนี้แล้วก็ค้าอยู่หั่นแหละนอนก็บ่พอได้นอนเป็นห่วงเงินพันกีบนั่น ตะกี้ฮานไม่จันเครื่องบุครบเท่านี้เด้ถ้ามันในกระบมีโอ้ ทุกจำไม่ได้ดีคำเลย เป็นเดว่าซัน คือว่าทุกคำทุกตอนตั้งห้านไหนเงิน4,000 บาทในเบื้องต้นคอยเอาให้คอยเอาน้ำจันทอนมาน่ะในรอบที่2คอยไปกุดก้นไม้คอยไปซื้อจักรสีแดงกันมาอีกคันหนึ่งมาแลกเรียกไอ้เจ้าไส้ไปซื้อเครื่องแล้วเจ้าบกล้าขี่มันขี่ไปเด้กระเที่ยวบุรีเศร้าบกล้าขี่รถจักรสีแดงนะ เบาคอยก็ขี้แท้ขี้ว่าจะมาจูนี่ใหญ่พี่ตะ พอ กี้ ไปกุดก้นไม้แล้วพอเบิก เจ้าหันสมองมาจับ เจ้าหัน รถตะกี้สมัยตะกี้บ่ได้เอาบ่มีคนมาส่งเบียร์ค่อยเอาเบียร์เสื้อพี่เด้เสื้อทางหน้าเด้เจ้ามันบ่ฮู้ ตกลงผู้เดียวความทรงจำ ก็ บ่ รถ ดี จักรแด นี่ งหั่นล่ะบ่ ขี้เดียวนี่นะ เอาบ่จักขี้น่ะ เมียนก็ อ๋ออีมีนะ ไปก่อน ล้างไหมล้างน้ำมัน ล้างน้ำมือเสียดายเอาตัวไปล้างตัว ล้างไม่อมลูกเนี่ย เอาพ่อไปล้างนี่ก็ได้พ่อ โอ้ยมันเซ เอาไปล้างก็ได้ โอ้ยกินเพื่อน โอ้ยพอแล้วเสียดายเนาะ มันเซได้เนาะเล็กๆเองเนาะ แม่ต้องเฮ็ดดูล้างจำบ่ได้ไอคลิปไม่ตัวไอคลิปพ่อเท่ากับลูกเคยแบบจันจำมัน จำปนกบเคยเอ้ยอันนี้ก็แม่จำแด้เคยเรามีแต่คุย แม่บ่ฮู้ว่า น้ำใส่เชื่อ น้ำน้อยนึง ปรุงพิเศษอีกอ่ะอ้ออีพ่ออีก พ่อหมักเผ็ดกบโมเห็ดโมแซ่ อ้าย บเลย จักกะซี่มึงก็ดูมึงเทื่อเพศเฮงก็ดีไปอยู่เนาะน้ำ เสืออีกโรด เดี๋ น้ ย อ วย โค โรด ตรน้ เสืออีกนะ ำตีมุดนั่นนะ เออ ปลา คนกบจะเขียนลาย เอาพ่อไปก่อนบอก คุ ไป ย เอา วันเดียวเบิดแล้ว กดเนี่ย บ่เผ็ดไอ้จ้อยบ่เผ็ด เอาเสืออีกแม่น้ำมาหน่อยไหมเอ้ยยกเลย สิได้สิเด้อ อ่ะปั่นให้พ่อ ลาบหน้าเห็ดข้าวผัดลาบหน้า เป็นเขียดอ่ะ ข้าวผัดลาบหน้า อ่ะทุกคนกินข้าวกันตอนนี้ว้าวเบิ่งอาหารแร มาง เด้อ ต้มหน่อไม้ป่นตัวเอาแล้วมาไม่ตัวนั่นได้แล้วบ่เนาะซุปแล้วบ่เนาะจักหน้อยก่อนเนาะ เบอร์เบอร์มา ให้มันเปื่อยๆเนาะ ตัวเบอร์มา โอ้ บ่ โห โต นี่ยังบ่ทันจืดเนาะ แม่นบ่ แต่ว่า จะบ่ทิ้งเกลือใช่ดิ บ่ซื้อเป็นหัวเดี๋ยว ครับ พักบ่ ทานด้วย พอจอยว่าแซ่บ เป็นตัวนะ โอ้โดย ต่างกันปะ ไปดึงไปเอาพวกเยอะมาเจาะลูกแม่สิให้ เฮ้ยอีก เจาะแล้วเจอของล่างได้ เขาบอกว่าภาษาต่างประเทศเป็นกว่าภาษาลาวเนาะ โดย มันไม่ใช่มันเขาบอก แซ่บเด้อ เยาวโต คนกบแซ่บเด้อ เรื่องปนนี่คันปลุกประแดกแล้วมันแซ่บ คือน้ำลายแม่ มีกินประแดกปนบุกประแดกแล้วมันแซ่บ น้องพอจอยกินป่นกบได้กบมา3ตัวแม่เฮ็ดหมดบ่ฮะ หมดขอ ในเดียวเนาะ ต่างไม่ถึงกัน อาหารบานๆล่างเรามักทั่วมักเธอเลยเนี่ย ลูกกบธรรมชาติ อืม
ครบอยู่หนานะเคยไปการได้บอกกันไล่ เรื่องมาเอา บตัดด้วยพอ เรียกว่ายุงไล่คนปาติเดสละยุงไล่ อย่างที่มีอันนั้นมาอีกไงเนี่ยอ้วนกำลังนึ่งอยู่ ใช่ป่ะ แซ่บพอจ้อยกันเลย ที่สี่ของจอย เป็นอะไร คือสารแล้วก็กับเป็นสุด เอ้าโต้กินมักทั่วอืมมากินข้าวทุกคนมานี่ทั่วต้อย กะปิจำนอมันถึงล ไอ้ตัวจำในแม่แจวกับปีอะคุยเรื่องกันหมกทัวนะ ำเข้ามา ข้าวเจ้าบอกกินบอกข้าวเจ้า เก่านี่นะ ข้าวเจ้าก็มีนะ เบื่อแล้วรูดได้ครับ เบียดๆไปกับเบา สี่คนกบอีเมล คนกบเป็นคนละอันนี่ว่ะ หนึ่งเป็ดเนาะหนึ่งเป็ด แซ่บกว่าตัว ถ้าคุณชอบเจ้า ลูกเก็บหางวะ เดี๋ยวปอกนอนั่งแล้วเก็บจ้ะ เนากลับหรอ กินจนหมักลิ้นหมักยังเป็ดมา มาจะเอาย่าไปเอาใจมาใจกินข้าว ชอบแป้ง นอนมือเขาเงี้ยนะได้หรอเริ่มแล้ว ทำจีเย็นเนาะมันก็ประกาศสอนให้เรียนฟรีเรียนฟรีกุ้งเล็กปึ่งตัวเขาเสี่ยวคือเขาได้ก็พอจะนะต้องมีระดับมันพอได้ก็ตึงอ่ะ เน็ตมันเปลี่ยน ปั่นเราสำนีถึงเมื่อเราเรื่องเราหลับนะทำตัวจริงจังกันเราเป็นแรงเกินคนนะ ข้าวเจ้าเขาได้ค่ายดีเนาะ เนี่ยแต่เราซื้อมาเป็นเป่า เขาไปซอกซื้อข้าวเหนียวตัวเราไหม มันนั่นนี่คนกิน แล้วก็ถามชื่ออยู่ก็ ใช่หรอ อันนั้นเกิดเจ้าเห็ด มันง่าย อันนั้นถ้ารู้ไหมเอาไม้สร้างอันนี้ที่ทำมันโต๊ะข้าวมาห่อเพื่อมันจะคืนเนี่ย พักอันนี้เขาไม่ได้บ่มักเลยบ่หุ่นหน้าหุ่นป้าเลยเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกนี้ต้องใช้น้ำมันน้ำปักน้ำมันใส่ เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวดูอ่ะ แซ่บ พาขึ้นไปยากจริง มักก็ได้อายันนะ รู้มีมือจำเนี่ย อ้วกันบุมีน้ำมันนี่ก็เป็นแข็งๆอยู่ นี่ใส่อ้วกจะได้จังเลยเด้อยังห้องมา มา แล้ว แล้วเฮ็ดร้องขายดูนะเขาไม่ได้ขายเขากินเขาขอเชื่อว่าได้ขาย เลือกเนาะ เพราะว่ามันน่ะนึ่งมันก็กินง่ายแซ่บอีก ก็หาจะได้บริการในกูที่เจ้าทันการเจงดูเต็งกินแต่ใครเพราะว่าทุกเชื้อในเขาแล้วข้าว
ก็สิกินมาดูวัวนะ หัวที่ไอ้มันจันเนี่ยมันจันที่บ้าน หูเฮ็ดอ้วกเบียร์ อย่าไปเห็นครับ อย่าให้คือบอก เดี๋ยวเถียงโอ้ย เขาเจ้าก็ใช้ซิ่งหัวเพียหรือมีแต่เครื่อง ใส่ดีซ่า ซิ่งงัวป่ะ ที่หัววะ ใส่จำเนื้อหมักเห็ดหัวเปียก โอ้ไทยทำเนื้อแล้วมันตลาดบ่อึดใส่อัวนี่ตลอดหนังแซ่เพียเอาบุเคยเห็นหนังแซ่เพียไปขายเนาะ หัว เป็นชิ้นส่วนที่ราคาที่เพิ่มมีราคา อันนี้แดงลูกอันนั้นมาขายขนม2,000เนี่ยหนังสำนีตอนสำนีหนัง3-4 ตอนนะมันนี่จะมาขายได้เครื่องเทศเครื่องยังผสมเนี่ยนะ จัดเยอะก็แซ่บไปลูก ครับผมเนี่ยฟังในมันแบบ กินมันสดๆนะ ขึ้นตัวมันเลยไม่แห้งคือ หาเครื่องก่อน เห็ดตัว เห็ดตัว กินข้าวแล้ววันนี้มานับเงินวันนี้ว่าได้ขายเครื่องได้เงินเท่าไหร่น่าจะบ่เกิน 2,000 บาทออกมือนี้เบิ่งนี่ บอกมีเลยเนาะ อันนี้เงินสดที่ขายได้มื้อนี้นี่นะตัวนี้ไม่เงินทอนตัวนี้เดี๋ยวออกมาอันนี้เป็นเงินสดน่าจะบ่เกิน 2,000 ดอกเบิ่งนี่วันนี้ก็ฝนตกมืดมือเด้ ตรงนี้แยกเงินเนาะ แยกก่อน เขาบริแยกไว้เลยเนาะขนาดเทสเคาน์เตอร์คือเขารับเงินไปใดไปนั่นท่านนะ มันจึงสะดวกเวลานับ ก็ดีก็ พอยังอยากได้อยู่ จริงๆบ่สับสน แต่บ่มีเงินซื้อตอนนี้ เวลาเราขายแล้วเขาแยกเลยนะมันจึงท้อนกับง่ายนับกับง่าย แม่ค่ายไปทีแม่เฮงแม่ละเอียดโรยแม่มัดไว้ ปั๊มนะอืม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 อ๋ออันนี้มันอันนั้นที่นี่ เขาไปซื้อเครื่องหั่นละ อ่า เขาให้เป็นแนบมาซื้อ ไปซิปพอไปซิปไปซาวพอไปซาว สิไล่เงินก็ได้ คิดได้ก็เป็นเงินเด้อเฮ้ย ไปขายเครื่องไป ขายดิข้ามาซื้อว่ะไปซื้อไปขายไปด้วย เนาะเจอูไปจังเลย เบิ่งก่อนว่าเงินสดได้เท่าไหร่เงินโอนได้เท่าไหร่ เงินโอนนี่บางทีข่อยเอายูฮีบข่อยก็เอานะตัวยูฮีบมาแทนตัวนี้ก็ กันคือกัน เอาตัวอยู่นี่มันกันแม่เอาลงแล้วเงินอันค่ายเครื่องของ หึเอาเงินขายเครื่องกับมีว่ายูฮีบนี่ ตัวแซ่บมันได้ตัวมือในเตาน่ะ บอเขาก็ต้องเอามานับตัวสัน เอาไปหมาแล้ว เอาไปรับแล้ว เอามาใส่นี่หมืดละ แม่นสบอ ใส่ตัวไหน ตัวนั้นต้องบอกออกมานับทั้งยอดว่ามันเป็นเงิน ให อะ ม่ๆนะ พอใหม่ๆฮัน35 มื้อเช้าแม่มัดไปเรียบร้อยมาแล้วนะบัดนี้ ตัวไหนมันซ่าๆอะไรมันเงินไหม เงินแม่เอาลงเพิ่มแซ่บเปิดหน้าที่แม่เอาลงแล้วเมื่อแรงมันนี่พวกลูกค้าเลยแม่บอกเอาลง บวก400,000มื้อสวยนี่เฮ้ยยุยป่ะ ฮะ ยุยโอนเข้าเนาะบ่ไล่กันเงินโอนนะ35 400,000ข่อยก็เอาเงินอยู่ในหีบก็บ่เป็นเงินมัดก็ บ่เป็นเด้อ แสดงว่าเป็นเงินขายมื้อนี้ แม่เงินค่านี้ อันเดียวกันสนะ ค่า 35 นี้ บวก400,000เนาะ อืม แต่บวก22บวก100บวก45บวก19บวก35บวก40 696,000เงินสดแม่นได้อยู่
1,200,000กับพันกีบเนาะเงินโอนได้อยู่696,000รายจ่ายของ เป๊ะแล้ววะ รายจ่ายของวันที่26เดือน8ที่20เดือน 26เลยนี่ 27ก่อนอันนี้เนาะ อันนี้มันราคาแพง 27 เส้นพอดีนะเอ้า 25รายจ่ายของมื้อนี้ไปซื้อสคู ซื้อตอนไหนสักครู่ มื้อเช้านี่127แล้วก็เอาเงินไปซื้อของกินตลาดของกินตลา มี ด ตลาดกูเอาเงินส่วนตัวเอา ฮะบุมีเด้250,000 นางอันนี้ เอาก็เดี๋ยวบุมีเงินซื้อให้หน่อยเด้อนี่เด้อ1201บวก696เอากับ1897ตกไป127เท่ากับ1,550,000คูณให้ เวลาฮอดเดือนแล้วก็สรุปฮอดเดือนแล้วก็สรุป แสดงว่ามือนี้ได้อยู่228,000อ้าวทั้งหมดได้แต่3,000วะ 15%ของมือนี้228,000 บ่นะทั้งหมดได้เงินเท่าไหร่ ทั้งหมด1201บวก696ทั้งหมดได้1,897,000 เออ ไม่ได้น้อยมือนี้ ตายได้เงิน200,000ปลายไปซื้อซีนหมด250,000เอามาแทนไหม ก็มีเงิน เดี๋ยวค่อยเอาเงินมาแทนเนี่ยกระจายไปกระจายไปก็แล้ว ก็แปลว่าเราได้กินนะไหมเนาะเอามามือเดียวนะตัวบัญชีโอนก็เลยเราไม่ยินอะไร แล้วเหรอวันนี้นี่ อันนี้แล้วเหรอวะ แล้ว ปิดเนาะ ยังเฝ้าไปเดียวอ่ะนะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นการได้ขายเครื่อง อยู่เหินน้องอูมือนี้ได้ขายอยู่1,897,000 1,897,000เป็นเงินบาทกับประมาณ1,897,000เนาะ 681มื้อนี้ 1,897หารให้6เขาได้681 681 ได้อยู่2,741 บาททุกคนได้อยู่2,741 บาทมือนี้ทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนขายเครื่องแต่ละมือช่วงนี้มันฝนตกได้ก็เลยบ่ได้ขายค่ะเมื่อเดือนได้ขายกับประมาณ 3-4,000 บาท 5,000 บาท 6,000 บาทประมาณนี้ทุก ฝน คน ตกมา2มื้อละ แม่นฝนตกมา2 มือละแล้วทุกคนเนาะสำหรับวิดีโอลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครรักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบายไหมดู บ๊ายบาย อ้าวค่าคอตัว ว่าสิจบ ข ค อ ลิปไว้ ตื่น ยัง ท้ายในนึงเนาะทุกคนเนาะพอดีนะสรุปเงินที่ไปเฮ็ดวัดเนาะเงินที่แบบว่ายังบ่ทันแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังสิมีแบบป้านล้มอย่างอยู่แต่ว่าจะเอาซ้ำที่แบบว่าเพิ่นเสนอมาก่อนเนาะตอนนี้มีเอื้อย ผมเป็นเสนอเพิ่นฝากมา เพิ่นฝากกับเพิ่นเสนอราคามาเด้บ่แม่นสบ่สร้างเสนอราคามา สร้างเสนอราคามาเมื่อกี้ว่าเพิ่นเสนอราคามา เอาเพิ่นก็สร้างเขาก็ให้เกียรติสร้างเขาก็ว่าเพิ่นก็สิเป็นหยัง ค่อยคิดว่าเจ้าสิว่าเสนอเงินมาเนี่ยเนาะเขาใจสิจับผิดอันนี้ก็คือมีเอื้อยศิลาวันเนาะ มื้อนี้ อุปมาเพิ่นเป็นคนไทยเนาะโอนเงินมาให้ 1,500 บาทเนาะมื้อนี้ได้เลท681เนาะถึง1,21,000เนาะแล้วก็พอท่องดีแม่นบ่ แม่น ให้100เหรียญได้เลท21,550รวมเป็นเงิน3,176,000เนาะตอนนี้ได้ทั้งหมดอยู่ที่22,176,000กีบแล้วทุกคนเนาะยังเหลือแต่9,324,000เนาะมันไผที่มีเป็นไผที่อยากสร้างวัดสร้างวาอยากสร้างกุฏิให้พระเนาะเพราะว่ากุฏิเห็นกลับมาได้30-40 ปีละเก่าเฮงละสุกโทรมเฮงละเพื่ออยากได้ตัวกุฏิใหม่ดีๆคักๆเนาะแล้วก็ยังเหลือแต่สมีเลยเหลือแต่9 ล้านปลายนี่กะเบิ่ง9 ล้านปลายนี่ตกเป็นเงินบาทที่เขาได้9,300,000
24,000เนาะหารให้681เอา9ล้าน3 2 4 1 2 3หารให้681ยังเหลือประมาณ13,691 เอาดีๆเด้อ บาท มื้อหน้าเลข 92 บาท ไม่มานะ แมนอันนี้มือนี้เลท681แล้วก็อันน่ะเป็นเงินดอลลาร์เนาะประมาณ13,000ประมาณ14,000นี่แหละเนาะเงินดอลลาร์ก็ยังเหลืออีก932 ประมาณ4-500นะเงินดอลลาร์ 9324 123หารให้21 123ครับแม่นอยู่วะ9324123หาร หารให้ 21 123 โอ้ยบ่ถือหารให้21,500นี่นะก็แล้วเจ้าเขียนบ่ถือกันนะนี่นะ 9324 93240 หารให้21 เออ 550 150ขอเฮ็ด เอ ศูน อ ย์หลายตัวโคต เหลือยังอยู่ 432 432433อืม ยังวายโคเขี มั ย น น ต้อง ผิด ไปมันต้องไปจุดอยู่เลขหนึ่งคน 400สำหรับ433เหรียญเนาะ อืม เหลืออีกก็มีกะที่สามารถเฮ็ดเพดานแล้วก็เฮ็ดเนี่ยก็ปาน สี ล ห ม น้า มันเพราะยังบ่ได้ไล่ แต่ว่าสีปานลมยังบ่ได้ไรเนาะเอาแต่ซ้ำนี่ไปก่อน อืม เนาะเรื่องที่ต้องการที่แบบว่าคันได้ตามครบตามจำนวนแล้วก็สิบอกสร้างแบบโอเคมาเลยอย่างวันนี้นะ ประมาณนี้เนาะเอาละทุกคนเด้อสำหรับเวลาทุกคนไปก่อนลาเลยเทนะบ๊ายบาย สบายดี บ